สวัสดีค่ะอานที่วาวค่ะเลิกษ์งามยามดีได้ทำ YouTube สักทีค่ะเมื่อไม่นานมานี้ได้มีโอกาสไปที่ Yellowstone National Park นะคะก็เลยคิดว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนุกแล้วก็มีจังหวะที่น่าตื่นเต้นเยอะแยะมากมายก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆเหล่านั้นให้เพื่อนๆและทุกๆคนได้ฟังกันค่ะทำไมถึงอยากไป Yellowstone ก่อนอื่นคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกมีความรู้เกี่ยวกับ Yellowstone น้อยมากแต่ว่าที่อยากไปก็เพราะว่าอยากจะไปดูแบบ Baby Animal อะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากเห็นตัวไบซันซึ่งไบซันก็คือแบบเฮ้ยมันไม่เคยเห็นในที่อื่นๆแล้วมันก็จะอยู่ในแค่ในโซนของYellowstone แล้วเพื่อนก็บอกมาว่าเฮ้ยสิ้นจูนกับจุลายมันเป็นช่วงที่มีแบบ Baby Animal เยอะแยะมากมายเราก็เลยมีความคาดหวังว่าเราจะไปดู Baby Bison แต่พอหาข้อมูลไปปุ๊บก็พบว่าYellowstone มันไม่ได้มีแค่ Baby Bison ก็คือโดยภูมิศาสตร์ของมันมีความสวยงามแล้วก็แตกต่างจาก National Park ทั่วๆไปมากนั่นก็คือว่ามันก็มีแบบตัว Hot Spring หรือว่าตัวน้ำพุร้อนแล้วมันก็มีน้ำพุร้อนที่แบบพุ่งขึ้นมาได้ด้วยเรียกว่าไกเซอร์ซึ่งก็คือแบบตื่นเต้นมากๆตอนที่ได้มีจังหวะไปดูไป Yellowstone ต้องไปกี่วันเป็นคำถามที่ยากมากเพราะว่าถ้าเราแบบเสิร์ชใน Google เนาะมันก็จะมีคนแบบวางแผนการท่องเที่ยวตั้งแต่1วัน2วันไปจนถึง10วันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราไปกันก็จริงๆวางแผนใน Yellowstone แค่4วันเท่านั้นแต่ว่ามีประสบปัญหาทางรถยนต์นิดนึงเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังก็คือยางรถแตกอะไรประมาณนั้นก็เลยเหมือนหายไปวันนึงแล้วก็ใช้เวลาจริงๆใน Yellowstone ทั้งหมด3วันเดินทางไป Yellowstone ไปอย่างไรได้บ้างที่แน่ๆนะคะก็คือต้องเป็นเครื่องบิน ก็คือเราก็จะนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินที่อยู่รอบๆ Yellowstone หรืออาจจะเป็นรัฐที่ใกล้ๆตัว Yellowstone แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เช่ารถแล้วก็ขับรถจากสนามบินไปที่Yellowstone National Park การเดินทางใน National Park ก็ต้องใช้รถเช่นกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการเช่าทัวร์หรือว่าจองไกด์อะไรอย่างนี้ก็คือแล้วแต่ได้เลยแต่ว่าจะต้องมีรถเนี่ยเป็นยานพาหนะหลักในการเดินทางใน Yellowstone ค่ะส่วนตัวสนามบินที่อยู่รอบๆ Yellowstone เนี่ยจริงๆมีอยู่หลายแห่งมากๆนะคะเพราะว่าตัว Yellowstone มีขนาดใหญ่แล้วก็มีพื้นที่อยู่ใน3รัฐด้วยกันได้แก่ Wyomingไอดาโฮนะคะแล้วก็มอนทานาคราวนี้คือแล้วแต่เลยว่าจะเลือกไปลงที่รัฐไหนนะคะแล้วก็เดินทางมาสู่ Yellowstone เพียงแต่ว่าสนามบินที่อยู่ใกล้ Yellowstone เลยจริงๆจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กทำให้ราคาของตั๋วเครื่องบินมันสูงขึ้นแล้วเราก็เลยไม่ได้เลือกไปใน choice นั้นเราก็เลยเลือกที่จะออกมาจากเมืองเหล่านั้นเล็กน้อยซึ่งก็คือเลือกไปลงที่ยูทาห์หรือว่า Salt Lake City นะคะแล้วก็เดินทางจาก Salt Lake City เนี่ยขึ้นไปที่ Yellowstone ด้วยการขับรถเราก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงครึ่งค่ะก็คิดว่ามันก็โอเคมากๆเลยสำหรับการเดินทางด้วยวิธีนี้ค่ะเช่ารถในอเมริกาอย่างไรได้บ้างนะคะก็คือการเช่ารถในประเทศอเมริกามีความหลากหลายมากๆแล้วก็มีบริษัทให้เลือกเยอะมากๆบริษัทใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่น Avis Enterprise หรือว่า Budget นะคะก็จะมีอยู่ทั่วไปตั้งแต่ที่สนามบินหรือว่ารอบๆสนามบินเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนแล้วก็สะดวกใช้ยี่ห้อไหนนะคะบางทีใบขับขี่ของประเทศไทยก็สามารถใช้ได้ด้วยก็คืออันนี้ต้องไปดูข้อจำกัดของแต่ละบริษัทเอานะคะแต่ว่าในบริษัทใหญ่ๆก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีรถเป็นของตัวเองแต่ว่าครั้งนี้ที่เราไปก็เลือกใช้บริษัทที่ชื่อว่า Turo นะคะไม่ได้รับการสปอนเซอร์อะไรใดๆนะคะแต่ว่าชอบ Turo มากๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้เป็นของบริษัทนะคะเป็นเหมือนโฮสต์หรือว่าเจ้าของรถเนี่ยเขามาปล่อยเช่าด้วยตัวเองก็คือหน้าตามันจะคล้ายๆกับ Airbnb ที่ว่ามีเจ้าของบ้านมาปล่อยเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนตัวรถมันจะมีสภาพที่ดีกว่าแล้วก็ราคามันก็คือจะถูกลงกว่าบริษัทใหญ่ๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเลือกสถานที่ในการ pick up รถหรือว่าในการ drop off รถได้ด้วยซึ่งก็ทำให้แบบเหมือนตอนที่ไปรู้สึกว่ามันสะดวกมากแล้วมันก็ดีที่เป็น choice ที่ดีที่สุดที่อยากจะเลือกใช้ค่ะ
คืออยากบอกว่าตอนที่เที่ยวใน Yellowstone จริงๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้วก็ตื่นเต้นไปกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแต่อยากบอกว่าในการเดินทางไป Yellowstone ที่ผ่านมามันมีเรื่อง2เรื่องที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนข้อที่1ก็คือว่าไฟลท์มันดีเลย์มากแล้วทำให้เราต้องเปลี่ยนไฟล์กระทันหันซึ่งก็คือตอนแรกที่เล่าให้ฟังว่าเราจะไปลงที่ Salt Lake City มันเป็น direct flight ก็คือบินจากนิวเจอร์ซีย์ไปลงที่ Salt Lake City ได้เลยใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งเราก็จะไปถึงที่นั่นแล้วก็เริ่มเดินทางในวันรุ่งขึ้นได้เลยแต่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วคือเครื่องมันดีเลย์ประมาณ5 ชั่วโมงเราก็เลยเกิดความแบบไม่แน่ใจเราเลยโทรไปที่ United Airlines แล้วก็ถามเขาแล้วก็ปรึกษาว่ามันมี choice อะไรให้เราเลือกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนไฟล์ให้เราได้นะแล้วยังไปถึงที่ Salt Lake City ในวันรุ่งขึ้นอยู่ซึ่งการเปลี่ยนไฟล์ก็จะมี choice ให้เราเลือก2 อันก็คือระหว่างที่เราบินไปที่ชิคาโกก่อนหรือว่าเราจะบินไปที่ซานฟรานซิสโกก่อนซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะไปลงที่ซานฟรานแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็บินจากซานฟรานไปที่ Salt Lake City ซึ่งตอนนั้นที่เราตัดสินใจกันมันก็เหมือนเฉียดกับเวลาที่เราจะต้องไปถึงสนามบินแล้วก็เลยเหมือนแบบยังคุยกับที่ทาง United Airlines แบบไม่ได้เสร็จดีมากก็ต้องเรียกแท็กซี่ไปที่แอร์พอร์ตในนิวเจอร์ซีย์แล้วอะไรเงี้ยก็คือลุ้นมากพอเราไปถึงที่ซานฟรานเราก็ต้องไปค้างคืนที่โฮเทลก่อนแบบ1 คืนซึ่งทาง United Airlines เขาก็ cover ให้หมดนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกว่าเหมือนตัวเรายังไปไม่ถึง Salt Lake City เลยนะแล้วพอวันรุ่งขึ้นก่อนที่เราจะบินไปที่ Salt Lake ก็เพราะว่าเหมือนเครื่องของซานฟรานมันก็ดีเลย์อีกทีนึงประมาณแบบ45 นาทีเราก็แบบโหเราจะได้ไปไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความตื่นเต้นอันที่1ความตื่นเต้นครั้งที่2ก็คือว่าในวันที่2ของการเดินทางที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปบ้างแล้วก็คือว่าเราเช่ารถแล้วเราก็ขับรถไปใช่ไหมแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ชนอะไรไม่ได้โดนตะปูหรืออะไรแล้วอยู่ดีๆมันก็มีเสียงแบบปุ่มมาจากล้อหลังแล้วเราก็ยังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยรถเราหรือเปล่าหรือว่ารถคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเช็คแบบความดันของpressure ของยางก็เลยเจอว่าpressure มาลงไปที่0เลยอะไรเงี้ยก็แบบโอเคตอนนี้ยางรถมันแตกแล้วเรียบร้อยแล้วเราต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนไปจอดข้างทางก่อนแล้วก็ความโชคดีตอนนั้นก็คือว่ามันยังไม่ได้ไปสู่แบบยังไม่ได้เข้าใกล้ Yellowstone มากเพราะว่าเวลาเราเข้าใกล้ Yellowstone มากๆมันจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตซึ่งเราก็ยังพอที่จะมีสัญญาณมือถือแล้วก็สามารถที่จะติดต่อให้คนมาช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเราไปที่เป็นเมคานิกเนาะเขามาตรวจรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยแบบรถมันขับไม่ได้แล้วนะเราจะต้องเอารถไปเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยแล้วรถมันขับไม่ได้แล้วจะไปยังไงใช่ป่ะก็ต้องแบบเหมือนเรียกtowing truck tow truck มารับคราวนี้คือเราก็เลยเหมือนแบบต้องไปติดต่อตรงนั้นด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้นั่งรถลากเนาะแล้วก็เหมือนเราก็ต้องเอารถไปเปลี่ยนยางแล้วพอเปลี่ยนยางเสร็จอะไรเงี้ยก็ไหว้พระไหว้เจ้าขอให้การเดินทางหลังจากนี้แบบว่าแคล้วคลาดแล้วก็ไม่ต้องมาเจออุปสรรคกับทางรถหรือว่าเครื่องบินอีกแล้วมีอะไรจะฝากคนที่ฟังเราจนจบคลิปไหมเหรอคะก็อยากจะบอกว่าฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ในเอพิโซดหน้าจะพาไปเที่ยวที่ Yellowstone จริงๆแล้วก็จะไปดูกันว่าในแต่ละวันที่มีโอกาสได้ไปเที่ยว Yellowstone มันเป็นอย่างไรบ้างแต่ละลูปมีความสวยงามยังไงบ้างแล้วก็เราเจอสัตว์ป่าอะไรบ้างใน Yellowstone ค่ะบ๊ายบายเราว่าหลังโควิดเราแบบพูดคนเดียวเก่งขึ้นมากเลยไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่า